จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ด้วยพลังของจิตใจในโลกที่การแพทย์สมัยใหม่ยังไม่สามารถอธิบายทุกสิ่งได้ดร.โจ ดิสเปนซาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่เปลี่ยนความเจ็บปวดขั้นรุนแรงให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตจากผู้ป่วยบนเตียงเขาค่อยๆฟื้นตัวและก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการเปลี่ยนแปลงภายในโดยไม่พึ่งการผ่าตัดแต่ใช้พลังจินตนาการความตั้งใจที่แน่วแน่และการเปลี่ยนคลื่นความรู้สึกในร่างกายให้กลายเป็นยารักษาตัวเองเรื่องราวของเขาคือบทพิสูจน์ว่าเมื่อจิตใจเปลี่ยนพลังงานก็เปลี่ยนและเมื่อพลังงานเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบก็เปลี่ยนได้จริงดร.โจ ดิสเปนซาถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตจริงจากอุบัติเหตุร้ายแรงในปี 1986 ที่ส่งผลให้กระดูกสันหลังของเขาหักถึง 6 จุดแพทย์เตือนว่าเขาอาจไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิตและแนะนำให้ผ่าตัดโดยด่วนเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนอย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจปฏิเสธการผ่าตัดและเลือกเส้นทางที่ต่างออกไปเส้นทางที่ไม่มีใครรับประกันผลลัพธ์นี้เลยเขาใช้เวลาอยู่กับตัวเองนอนนิ่งอยู่บนเตียงและเริ่มฝึกจินตนาการอย่างละเอียดถึงกระบวนการฟื้นฟูในร่างกายของเขาจินตนาการถึงกระดูกสันหลังที่ค่อยๆประกอบกลับเข้าที่กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อรอบข้างที่กลับมาแข็งแรงและตัวเขาเองที่สามารถลุกขึ้นมาใช้ชีวิตได้อีกครั้งในทุกวันเขาทำสิ่งนี้ด้วยสมาธิความตั้งใจที่ชัดเจนและอารมณ์ในเชิงบวกที่ช่วยปรับคลื่นความรู้สึกในร่างกายให้สอดคล้องกับภาพอนาคตที่เขาตั้งใจจะสร้างโดยเรื่องราวนี้มีเนื้อหาและตีความไว้ในหนังสือหรือบทสัมภาษณ์ต่างๆจากหนังสือ You Are The Placebo และ Becoming Supernatural ภายในเวลาไม่กี่เดือนดร.โจสามารถกลับมายืนเดินและใช้ชีวิตได้อีกครั้งซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาอุทิศชีวิตหลังจากนั้นให้กับการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างจิตใจร่างกายและพลังงานในระดับลึกเขาตั้งคำถามว่าถ้าจิตใจสามารถมีอิทธิพลต่อร่างกายได้ขนาดนั้นแล้วเราจะใช้พลังนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอื่นๆได้หรือไม่และได้ตั้งคำถามต่อระบบการแพทย์แบบเดิมว่าถ้าเราสามารถทำให้ตัวเองเจ็บป่วยได้ด้วยความเครียดเรื้อรังความกลัวและความคิดซ้ำๆแล้วทำไมเราจะไม่สามารถรักษาตัวเองได้ด้วยความรักความศรัทธาและจินตนาการล่ะจากจุดเริ่มต้นนี้เขาศึกษาวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างจริงจังและพบหลักฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าความคิดอารมณ์และพฤติกรรมที่เราทำซ้ำทุกวันมีผลต่อเคมีในสมองการแสดงออกของยีนและแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในสนามพลังงานของเราเองดร.โจอธิบายว่าคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือหายจากโรคเรื้อรังอย่างไม่มีคำอธิบายทางการแพทย์มักมีจุดร่วมสำคัญนั่นคือพวกเขาเริ่มจากการยอมรับว่าตัวเองมีส่วนในการสร้างสภาพปัจจุบันและตัดสินใจสร้างตัวตนใหม่จากภายในไม่ใช่ด้วยการหนีจากอดีตแต่ด้วยการหลุดพ้นจากรูปแบบความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมเดิมๆที่ถูกฝังไว้ในระบบประสาทมายาวนานเขาเรียกสภาวะใหม่นี้ว่าภาวะจิตสำนึกล้วนซึ่งไม่ได้ผูกพันกับร่างกายเวลาหรือสภาพแวดล้อมแต่เป็นการเปิดใจยอมรับพลังงานใหม่ที่ประกอบด้วยความรู้สึกขอบคุณความรักและศรัทธาในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงโดยไม่ต้องรอให้สิ่งภายนอกเปลี่ยนก่อนเมื่อความตั้งใจที่ชัดเจนถูกจับคู่กับอารมณ์ที่ยกระดับร่างกายจะเริ่มตอบสนองและสภาวะภายในจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเป็นจริงแบบใหม่เข้ามาข้อมูลจากการวัดผลในเวิร์กช็อปหลายพันครั้งทั่วโลกพบว่าการเปลี่ยนแปลงทางสมองความสอดคล้องของคลื่นหัวใจและการเปิดยีนบางตัวที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมร่างกายสามารถตรวจวัดได้อย่างชัดเจนผู้เข้าร่วมบางคนหายจากอาการเจ็บป่วยที่ยาวนานบางคนพบความรักความมั่งคั่ง
หรือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่พวกเขาทำเหมือนกันคือเลิกเป็นคนเดิมและลงมือสร้างตัวตนใหม่ในใจจนกระทั่งความรู้สึกของตัวตนใหม่กลายเป็นสิ่งที่แท้จริงยิ่งกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวและเมื่อพลังงานเปลี่ยนความเป็นจริงก็เปลี่ยนตามดร.โจยังยกตัวอย่างผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นโรคลูปัสเรื้อรังมานานกว่า10 ปีหลังจากเข้าคอร์สทำสมาธิทุกวันด้วยอารมณ์ที่ยกระดับเธอรายงานว่าอาการปวดข้ออ่อนเพลียและอักเสบหายไปอย่างน่าอัศจรรย์พร้อมกับผลเลือดที่กลับมาสมดุลอีกคนหนึ่งเคยผ่านการอกหักหนักจนซึมเศร้าแต่เมื่อเริ่มสร้างความรู้สึกของความรักในการทำสมาธิราวกับว่าความรักนั้นอยู่ตรงหน้าเธอไม่เพียงรู้สึกดีขึ้นแต่ในเวลาไม่กี่เดือนก็ได้พบคู่ชีวิตจริงๆที่สะท้อนความรู้สึกนั้นกลับมาราวกับดึงดูดกันด้วยพลังงานร่างกายจะไม่หายดีหากจิตใจยังผูกติดกับอดีตการปลดปล่อยจึงไม่ใช่แค่การรักษาแต่มันคือการเกิดใหม่จากภายในหากคุณเชื่อว่าจิตใจมีพลังมากกว่าที่เราเคยรู้และอยากเข้าใจเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยทั้งวิทยาศาสตร์และประสบการณ์ชีวิตจริงคลิปนี้จะเปิดมุมมองใหม่ให้คุณอย่างแน่นอนถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความเปลี่ยนแปลงที่จุดเริ่มต้นคือตัวคุณเอง